จับโป๊ะกวางโจอี้ควงสวีททะเลแอปไม่ลงรูปคู่ขี้สงสัยกวางเดอะเฟซควงโจอี้บอยเที่ยวทะเลหรือเปล่าต่างคนต่างโพสต์รูปที่ทะเลแต่ไม่ยอมลงรูปคู่แม้เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่แม้จะเปิดตัวว่ากำลังคุยกันอยู่สำหรับโจอี้บอยและสาวกวางวรรณปิยะออมสินนพกุลหรือกวางเดอะเฟซแต่งานนี้ทั้งคู่ก็ยังกักท่าทีอยู่ไม่ยอมลงรูปคู่กันให้แฟนๆได้เห็นสักทีแฟนๆก็ได้แต่รอต่อไปแต่ล่าสุดเมื่อสาวกวางโพสต์รูปเที่ยวทะเลใส่บิกินี่สีดำท่อนบนและท่อนล่างเป็นกางเกงขาสั้นสีขาวนั่งบนเรืออวดผิวขาวให้แฟนๆได้ดูฝากโจอี้บอยก็โพสต์รูปที่ทะเลเหมือนกันโดยหนุ่มโจอี้นอนบนแพอย่างสบายใจเถอะงานนี้ดูแล้วสาวกวางและแรปโยน่าจะควงกันไปพักผ่อนหย่อนใจฉลองหลังจากที่สาวกวางปิดกล้องละครเมียหลวงหรือเปล่าเปิดตัวว่าคุยกันอยู่แต่ทำไมกวางและโจอี้ไม่ลงรูปคู่กันให้คนโสดอิจฉาเล่นก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆโจอี้บอยใจกว้างไฟเขียวให้แฟนสาวใส่บิกินี่อวดได้ขนาดนี้มันดีมากจริงๆ